วัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับรายการกินกับหมอนะครับในซีรีส์กินเสี่ยงตายกับหมอเก่งครับวันนี้ผมจะนำปลาทะเลชนิดหนึ่งนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับนั่นก็คือปลาโดเรมอนครับปลาโปเกมอนครับปลาแซลมอนครับถูกแล้วนะครับโอ้ปวดหัวเลยนะฮะปลาแซลมอนนะครับวันนี้เราจะทำเมนูอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปรับชมครับเสร็จกันไปแล้วนะครับกับเมนูบาร์บีคิวแซลมอนน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบินะครับปลาแซลมอนนะครับก็เป็นแหล่งของโปรตีนชั้นดีนะครับแล้วก็ยังเป็นแหล่งของโอเมก้า 3อีกด้วยแต่ว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมีการแชร์กันมากมายทีเดียวนะครับเกี่ยวกับโทษของปลาแซลมอนว่ามีพิษจากโลหะหนักนั้นจริงหรือมั่วครับจากการศึกษานะครับพบว่ามีการปนเปื้อนของโลหะหนักในเนื้อปลาแซลมอนที่ขายอยู่ในตลาดมากพอสมควรทีเดียวนะครับสารโลหะหนักที่ปนเปื้อนอยู่ในเนื้อปลาแซลมอนนะครับที่พบก็ได้แก่ตะกั่วแคดเมียมปลอดนะครับโลหะหนักที่มีความสำคัญที่วันนี้จะพูดถึงนะครับก็คือตะกั่วนะครับสารโลหะหนักชนิดนี้นะครับจะไปจับกับหมู่ฮีมนะครับในเม็ดเลือดแดงนะครับแล้วก็ไปรบกวนการทำงานของเอนไซม์ที่เกี่ยวกับการสร้างตัวฮีมนี้ด้วยนะครับทำให้เม็ดเลือดแดงนั้นอ่อนแอนะครับซึ่งจะส่งผลนะครับไปต่อตับหัวใจและก็หลอดเลือดเองครับเหตุใดปลาแซลมอนถึงมีสารโลหะหนักปนเปื้อนหรือว่าสะสมอยู่นะครับก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในทะเลของเราเนี่ยเกิดมลภาวะปลาแซลมอนเนี่ยก็เป็นปลาที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารชั้นบนจะเป็นปลาที่กินปลาตัวอื่นๆนะครับก็จะเกิดการสะสมสารพิษจากปลาตัวอื่นเข้ามาอยู่ในตัวได้นะครับแต่ถ้าเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับที่อยู่ในช่วงต้นของห่วงโซ่อาหารเนี่ยก็จะมีการสะสมของโลหะหนักเนี่ยค่อนข้างน้อยหลายท่านฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็อาจจะเกิดความกังวลนะครับว่าเฮ้ยเราจะกินปลาแซลมอนได้หรือเปล่านะครับก็ยังกินได้นะครับไม่ต้องวิตกกังวลขนาดนั้นนะครับรวมถึงอาหารทะเลชนิดอื่นๆด้วยเพราะว่าตามคำแนะนำนะครับเราก็แนะนำให้ท่านเนี่ยรับประทานอาหารทะเลนะครับไม่เกิน 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับอะไรก็ตามนะครับที่กินมากไปก็ไม่ดีนะครับกินน้อยไปก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในทางสายกลางนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์กด Subscribe มาที่โดน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ